ผมจุลิดิตคำบันทิพย์เป็นตัวแทนจากมันติเอ็กเทลนะครับมาดีเซนต์ให้กับกลุ่มพานุพงศ์นะครับวันนี้ผมภูมิใจนำเสนอนี่คีย์บอร์ดของโรสเวลนี่ตัวเนื้องานสีดำล้วนหน้าตาใช้ได้เลยนะครับ ตัว F12 มีแสงเลเซอร์ออกมาได้ด้วยนะครับถ้าคุณกด FN แล้วก็ F12 นี่มันมีแสงเลเซอร์ออกมาถ้าคุณกด Windows Key เวลาคุณเล่นเกมหรือดูหนังโป๊นี่แป๊กอะไรนี่ไม่หลุดเป็นหน้า Windows ไม่ทำให้อารมณ์คุณนี่ขาดตอนเลยทีเดียวนี่คือคีย์บอร์ดตัวนี้ที่ทำได้ตอบโจทย์พวกเงินกรามเลยทีเดียวแล้วก็แคปล็อกที่แคปล็อกที่แสนจะแสบดาร์กนี่แล้วคุณเล่นเกมตอนกลางคืนเนี่ยมันแยงสายตาสีฟ้าของมันเนี่ยมาจาก LED 800 โวลต์ก็แคปล็อกนี่เรามาดูถึงแคปล็อกเวลาเรากดพิมพ์งานบทหรือเราพิมพ์กับแฟนเวลาคุณพิมพ์ผิดไปเนี่ยก็เพราะว่าแคปล็อกมันไม่สว่างพอนะคุณดูนี่ตัวนี้มันตอบโจทย์เรื่องแคปล็อกค้างได้เลยทีเดียวแล้วก็ตัวสกอร์ล็อกนี่ตั้งแต่ผมเรียนมาผมก็ไม่รู้ว่ามันไว้ทำอะไรแล้วก็คุณดูนะครับมันเป็นสีดำตัวพื้นหลังมันจะเป็นสีแดงๆแต่อีเนี้ยนำเป็นสีน้ำเงินอะไรของมันวะมาดูถึงสายคีย์บอร์ดคุณอาจจะนึกว่ามันเป็นคีย์บอร์ดที่ตั้งโต๊ะธรรมดามันสามารถพกพาได้เจ๋งกดได้เหมือนเป็นไวเลสแต่แม่งก็ไม่ใช่ไวเลสตัวสายเป็นนี่สายถักคุณดูดีๆนี่ตัวหัวมันจะเป็นสีทองทำให้การอ่านข้อมูลมันดีขึ้นสีทองแดงคุณอย่าคิดว่ามันเป็นทองนะทองแดงนี่ตัวหัว USB รุ่นใหม่สีดำนี่สวยใช้อะไรเป็น USB 8.0 หรือเปล่าวะ USB 8.0 นะครับเท่ไปเลยตัวคีย์บอร์ดนี่ก็ใช่ว่าจะเป็นไวเลสเต็มตัวขาตั้งนี่เป็นพลาสติกเนื้องานโง่ๆที่ตั้งไว้เอาไว้ตั้งน้ำหนักเกือบ8 ตันเลยแค่นี้บันทึกละ โน้เป็น ต้องมาเดินด้วยความตั้งใจพร้อมกับเซลฟี่พร้อมกับเซลฟี่ พอ